หลงลูกหนักหนูแบมสุริวิภาเผยความฝันเป็นจริงแล้วอวดโมเมนต์ความเป็นแม่ถือว่าเป็นคู่รักที่มีความหวานความน่ารักและอบอุ่นอีกคู่หนึ่งของวงการบันเทิงเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของพิธีกรและนักแสดงมากความสามารถหนูแมมสุริวิภาและสามีบ๊อบบี้ซึ่งทั้งคู่แต่งงานและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา25ปีแล้วแต่ยังคงไร้วี่แววของทายาทตัวน้อยๆทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจรับเด็กมาเลี้ยงพร้อมกับเปิดตัวลูกสาวอย่างน้องแอลลี่ที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังมากๆซึ่งแต่ละครั้งที่หนูแมมออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาวก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับได้อย่างถล่มทลายและงานนี้ดูเหมือนว่าหนูแมมและบ๊อบบี้จะหลงรักลูกสาวคนนี้หนักมากเช่นกันนะคะล่าสุดหนูแมมได้ออกมาโพสต์คลิปที่สามีได้แอบถ่ายโมเมนต์ที่รอคอยมานานกว่า25ปีของชีวิตของคนเป็นแม่โดยหนูแมมได้ระบุแคปชั่นไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตความอยากได้อารมณ์ความเป็นแม่กลองให้เบบีกินนมหมามีผลที่ได้คือจักรจี้มากเอาแค่เบบีนอนหลับในอ้อมกอดหมามีหัวใจหมามีก็อิ่มฟูใจพองโตแล้วแหละลูกรักซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนดังในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆเลยทีเดียวจ้า